อยู่ยังไงให้ถึง100 ปีแบบคนญี่ปุ่นเขากินอยู่ยังไงถึงอายุยืนแต่ก่อนจะไปรับชมรับฟังช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะขอบคุณค่ะอายุยืนไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่คือวิถีชีวิตที่เลือกได้เมื่อพูดถึงการมีอายุยืนหลายคนอาจนึกถึงภาพของความโชคดีพันธุกรรมหรือเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่ก้าวหน้าแต่ถ้าลองมองให้ลึกลงไปเราจะพบว่ามีประเทศหนึ่งที่ผู้คนสามารถมีอายุเกิน100 ปีได้เป็นเรื่องธรรมดาประเทศนั้นคือญี่ปุ่นโดยเฉพาะบริเวณเกาะโอกินาวาซึ่งได้รับการขนานนามว่าเป็นดินแดนแห่งผู้มีอายุยืนที่มีผู้สูงอายุแข็งแรงกระฉับกระเฉงและยังสามารถใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพได้แม้ในวัยเกินร้อยคำถามคือพวกเขาทำได้อย่างไรคำตอบไม่ใช่สิ่งลึกลับไม่ใช่เคล็ดลับเฉพาะแต่อย่างใดแต่คือการใช้ชีวิตที่เรียบง่ายแต่มีวินัยในทุกวันคนญี่ปุ่นให้ความสำคัญกับการกินการเคลื่อนไหวการพักผ่อนจิตใจและการอยู่ร่วมกับสังคมอย่างลึกซึ้งทุกองค์ประกอบล้วนเป็นการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมที่สะสมผลดีจนกลายเป็นภูมิคุ้มกันอายุยืนบทความนี้จะพาคุณไปเรียนรู้7 หัวใจหลักของวิถีชีวิตแบบญี่ปุ่นที่หลายคนทั่วโลกเริ่มหันมาศึกษาและปรับใช้เพราะมันไม่ได้เหมาะแค่กับคนญี่ปุ่นเท่านั้นแต่เหมาะกับทุกคนที่อยากมีชีวิตยืนยาวและเปี่ยมคุณภาพคุณไม่ต้องไปไกลถึงญี่ปุ่นแต่อาจเริ่มต้นได้ตั้งแต่วันนี้ด้วยการเปลี่ยนนิสัยเล็กๆในแต่ละวันให้กลายเป็นต้นทุนสุขภาพที่พาคุณไปสู่วันเกษียณอย่างสดใสและอาจอยู่ถึง100 ปีอย่างแข็งแรงโดยไม่ต้องพึ่งพาใคร 1. กินให้น้อยแต่พอดีหลักฮาระฮาจิบุหลักคิดของคนญี่ปุ่นเรื่องการกินที่เรียกว่าฮาระฮาจิบุเป็นคำพูดจากภูมิปัญญาชาวโอกินาวาแปลตรงตัวได้ว่ากินแค่8 ส่วนจาก 10หรือพูดง่ายๆคือหยุดกินก่อนที่จะรู้สึกอิ่มเต็มที่เหตุผลที่คนญี่ปุ่นยึดถือหลักนี้ไม่ใช่แค่เพราะไม่อยากอ้วนเท่านั้นแต่เป็นการให้เกียรติร่างกายด้วยการไม่ฝืนไม่ยัดและไม่กินเกินความจำเป็นนี่คือกุญแจสำคัญที่ช่วยให้ร่างกายทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและลดโอกาสเกิดโรคเรื้อรังทำไมการกินแค่ 80% ถึงช่วยให้ยืนยาวเมื่อเรากินน้อยลงระบบย่อยอาหารจะทำงานเบาลงทำให้ไม่เกิดการสะสมไขมันส่วนเกินหรือการอักเสบภายในร่างกายการลดพลังงานที่เข้าสู่ร่างกายจะช่วยลดการผลิตสารอนุมูลอิสระซึ่งเป็นตัวเร่งความเสื่อมของเซลล์การเว้นพื้นที่ว่างในกระเพาะอาหารยังช่วยให้ร่างกายมีเวลาฟื้นฟูและซ่อมแซมตัวเองในระดับเซลล์ในการศึกษาหลายชิ้นยังพบว่าการลดแคลอรี่อย่างเหมาะสมส่งผลต่อการยืดอายุไขในสิ่งมีชีวิตหลายชนิดรวมถึงมนุษย์ด้วยตัวอย่างการปฏิบัติในชีวิตจริงคนโอกินาว่ามักใช้ภาชนะขนาดเล็กในการเสิร์ฟอาหารเพื่อไม่ให้รู้สึกว่าต้องกินให้หมดพวกเขาจะกินช้าๆเคี้ยวอย่างละเอียดเพื่อให้สมองมีเวลาในการส่งสัญญาณว่าอิ่มแล้วจะหยุดกินทันทีเมื่อรู้สึกว่าอิ่มพอประมาณโดยไม่รอให้ท้องแน่นพวกเขายังมักกล่าวคำว่าฮาราฮาจิบุก่อนเริ่มกินเหมือนการเตือนใจว่าให้กินอย่างมีสติไม่ตามใจปากสิ่งที่เราสามารถนำไปใช้ได้แบ่งอาหารเป็นจานเล็กๆแทนที่จะตักกองไว้ในจานเดียวฝึกกินช้าๆวางช้อนระหว่างคำไม่รีบตั้งสติทุกครั้งก่อนกินถามตัวเองว่าหิวจริงๆหรือกินเพราะอยากฝึกฟังเสียงร่างกายเมื่อเริ่มรู้สึกอิ่มประมาณ 70-80% ให้หยุดอย่ารู้สึกผิดหากเหลืออาหารเพราะสุขภาพสำคัญกว่าการกินให้หมดจานหลักฮาราฮาจิบุไม่ใช่แค่เรื่องของปริมาณการกินแต่คือปรัชญาที่สอนให้เราฟังร่างกายตัวเองและไม่ละเลยสัญญาณจากภายในเป็นวิถีชีวิตที่อ่อนโยนต่อร่างกายและเป็นหนึ่งในความลับสำคัญที่ทำให้คนญี่ปุ่นมีสุขภาพดีอายุยืนและมีคุณภาพชีวิตที่ยาวนาน 2. อาหารจากธรรมชาติสดใหม่ไม่แปรรูปหนึ่งในหัวใจสำคัญของอาหารญี่ปุ่นที่ทำให้คนญี่ปุ่นมีอายุยืนคือการเลือกใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติที่สดใหม่ที่สุดและหลีกเลี่ยงอาหารแปรรูปอย่างจริงจังคนญี่ปุ่นจำนวนมากยึดหลัก
กินตามฤดูกาลเพราะเชื่อว่าธรรมชาติจะให้สิ่งที่ร่างกายต้องการในแต่ละช่วงเวลาเช่นฤดูหนาวจะกินผักรากที่ให้พลังงานและอบอุ่นร่างกายฤดูร้อนจะเน้นผักและผลไม้ที่มีน้ำเยอะช่วยคลายร้อนการกินตามฤดูกาลยังช่วยให้ได้สารอาหารสูงสุดจากวัตถุดิบและช่วยลดการใช้สารเคมีหรือการเก็บรักษาด้วยวิธีอันตรายตัวอย่างวัตถุดิบที่นิยมในญี่ปุ่นปลาและอาหารทะเลคนญี่ปุ่นนิยมกินปลาสดโดยเฉพาะปลาที่มีไขมันดีเช่นปลาซาบะแซลมอนปลาทูน่าซึ่งอุดมด้วยโอเมก้า 3 ดีต่อหัวใจและสมองสาหร่ายทะเลเช่นวากาเมะหรือโนริเต็มไปด้วยแร่ธาตุเช่นไอโอดีนเหล็กแคลเซียมและไฟเบอร์ที่ช่วยลดไขมันในเลือดผักหลากสีทั้งผักใบเขียวผักรากและผักตามฤดูกาลโดยมักกินแบบนึ่งต้มหรือดองเล็กน้อยไม่ปรุงรสจัดเพื่อคงคุณค่าทางอาหารเต้าหู้และถั่วหมักนาโตะเป็นแหล่งโปรตีนจากพืชที่ย่อยง่ายมีสารต้านอนุมูลอิสระช่วยป้องกันมะเร็งและบำรุงลำไส้ข้าวกล้องหรือข้าวญี่ปุ่นไม่ขัดสีคนญี่ปุ่นบางกลุ่มยังนิยมข้าวที่ไม่ผ่านการขัดสีเต็มที่ทำให้ได้ไฟเบอร์วิตามินบีและสารอาหารครบถ้วนมากขึ้นแนวทางการปรุงอาหารแบบญี่ปุ่นปรุงน้อยใช้รสธรรมชาติเป็นหลักเช่นการใช้โชยุซีอิ๊วญี่ปุ่นมิรินน้ำซุปดาชิเพื่อเสริมรสไม่ใช่กลบวัตถุดิบไม่ทอดซ้ำไม่ใช้น้ำมันมากอาหารทอดมีบ้างเช่นเทมปุระหรือทงคัตสึแต่ไม่ได้กินเป็นประจำทุกวันและใช้น้ำมันพืชธรรมชาติคุณภาพดีเสิร์ฟหลายจานเล็กแทนที่จะกินจานใหญ่เพียงจานเดียวมื้ออาหารญี่ปุ่นมักประกอบด้วยจานเล็กๆหลายจานเช่นข้าวซุปมิโซะปลาย่างผักดองถั่วหมักและอื่นๆช่วยให้กินได้หลากหลายโดยไม่มากเกินผลลัพธ์ในระยะยาวการกินอาหารจากธรรมชาติสดใหม่และไม่แปรรูปช่วยลดความเสี่ยงของโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง NCDs อย่างเช่นความดันโลหิตสูงเบาหวานโรคหัวใจและมะเร็งรวมถึงยังช่วยให้ระบบลำไส้ดีสุขภาพจิตดีและควบคุมน้ำหนักได้ง่ายกว่า 3. เดินคือชีวิตการเคลื่อนไหวเป็นกิจวัตรในขณะที่หลายคนในประเทศอื่นใช้รถยนต์เป็นหลักในการเดินทางชาวญี่ปุ่นจำนวนมากยังคงพึ่งพาการเดินเท้าและระบบขนส่งสาธารณะอย่างเช่นรถไฟรถเมล์และจักรยานซึ่งหมายความว่าในชีวิตประจำวันของพวกเขามีการเดินอยู่เสมอไม่ว่าจะเป็นเดินไปสถานีรถไฟเดินขึ้นลงบันไดในสถานีเดินไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเดินในย่านร้านค้าหรือสวนสาธารณะแม้แต่ผู้สูงอายุในญี่ปุ่นก็ยังคงขยับตัวอย่างต่อเนื่องพวกเขามักตื่นเช้าออกไปเดินเล่นรอบบ้านหรือทำสวนหน้าบ้านไม่จำเป็นต้องออกกำลังกายหนักแต่แค่ขยับร่างกายอย่างสม่ำเสมอก็เพียงพอให้ระบบไหลเวียนเลือดดีขึ้นกล้ามเนื้อยังคงแข็งแรงและช่วยรักษาสมดุลร่างกายซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการป้องกันการล้มในวัยชรามีคุณย่าท่านหนึ่งอายุ97ปีจากเมืองนาโงะจังหวัดโอกินาวาเธอตื่นเช้าทุกวันเพื่อรดน้ำต้นไม้และเก็บผักสวนครัวรอบบ้านทั้งยังเดินไปตลาดเองอย่างเป็นประจำเมื่อถูกถามว่าเคล็ดลับคืออะไรเธอตอบเพียงว่าขยับตัวไว้เสมออย่านั่งนานเพราะร่างกายจะจำความเฉื่อยชาถ้าเราหยุดร่างกายก็หยุดด้วยแนวคิดไม่หยุดนิ่งสร้างสมดุลชีวิตนอกจากการเดินแล้วคนญี่ปุ่นยังนิยมกิจกรรมเบาๆที่ส่งผลดีต่อสุขภาพเช่นรำไทชิกลางสวนช่วยให้ร่างกายผ่อนคลายกระตุ้นการไหลเวียนเลือดปลูกต้นไม้ดูแลสวนฝึกใช้กล้ามเนื้อเล็กและใหญ่พร้อมฝึกสมาธิไปในตัวซ้อมระบำพื้นบ้านหรือร้องคาราโอเกะส่งเสริมการเคลื่อนไหวผ่านกิจกรรมที่สนุกผลที่เกิดขึ้นระยะยาวการเคลื่อนไหวตลอดวันโดยไม่ต้องเข้าฟิตเนสทำให้ชาวญี่ปุ่นสามารถรักษาความแข็งแรงของหัวใจกล้ามเนื้อและข้อต่อโดยไม่รู้สึกว่ากำลังออกกำลังกายแบบจริงจัง
แต่ใช้วิถีชีวิตเป็นเครื่องมือสร้างสุขภาพนอกจากนี้การเดินในสิ่งแวดล้อมที่สะอาดปลอดภัยมีต้นไม้เยอะยังช่วยลดความเครียดทำให้สุขภาพจิตดีขึ้นส่งเสริมวงจรชีวิตที่สมดุลระหว่างกายใจและสังคม 4. การกินเป็นพิธีกรรมใส่ใจในมื้ออาหารสำหรับคนญี่ปุ่นการกินไม่ใช่แค่การกินแต่มันคือพิธีกรรมที่เต็มไปด้วยความเคารพทั้งต่ออาหารผู้ปลูกผู้ปรุงและธรรมชาติที่มอบสิ่งเหล่านั้นมาให้พวกเขาไม่ได้เพียงแค่อิ่มแต่ตั้งใจสัมผัสกับมื้ออาหารอย่างแท้จริง 1. ก่อนกินขอบคุณธรรมชาติก่อนเริ่มมื้อคนญี่ปุ่นมักพูดคำว่าอิตาดาคิมัสซึ่งแปลว่าขอรับอาหารจากท่านเป็นคำขอบคุณต่อผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับอาหารมื้อนั้นตั้งแต่เกษตรกรชาวประมงพ่อครัวจนถึงธรรมชาตินี่ไม่ใช่แค่ธรรมเนียมแต่เป็นการฝึกให้รู้คุณและตระหนักรู้ในสิ่งที่รับเข้ามา 2. ระหว่างกินเคี้ยวช้าลิ้มรสคนญี่ปุ่นไม่เร่งรีบในการกินแต่ใช้เวลาเคี้ยวอย่างช้าๆละเมียดละไมและให้ความสำคัญกับรสชาติวัตถุดิบและความรู้สึกในปากพวกเขามักจะจัดอาหารเป็นชุดเล็กๆหลายจานเรียกว่าวาโชคุซึ่งรวมรสเปรี้ยวหวานเค็มขมและอูมามิอย่างสมดุลเพื่อให้ทุกคำคือประสบการณ์ใหม่ 3. จัดโต๊ะให้สวยงามแม้จะเป็นมื้อธรรมดาในบ้านอาหารญี่ปุ่นก็มักจัดอย่างประณีตจัดจานเล็กจานน้อยหลากสีใช้ภาชนะต่างกันตามฤดูกาลเช่นใบไม้แห้งในฤดูใบไม้ร่วงดอกไม้ประดับในฤดูใบไม้ผลิเพื่อให้การกินเป็นทั้งศิลปะและสมาธิบางครั้งเพียงแค่เห็นอาหารก็กินได้อย่างมีความสุขโดยยังไม่ทันได้ลิ้มรส 4. กินเป็นครอบครัวเชื่อมใจผ่านอาหารในหลายบ้านญี่ปุ่นมื้ออาหารคือเวลาสำคัญของครอบครัวพ่อแม่ลูกนั่งกินพร้อมกันโดยไม่มีโทรศัพท์หรือทีวีเพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนเรื่องราวประจำวันซึ่งช่วยลดความเครียดสร้างความรู้สึกอบอุ่นและกลายเป็นเสาหลักของสุขภาพจิต 5. หลังมื้อเคารพและรู้สึกขอบคุณเมื่อกินเสร็จพวกเขาจะกล่าวว่าโกจิโซซามาเดชิแปลว่าขอบคุณสำหรับอาหารอันโอชะเป็นการแสดงความเคารพทั้งต่อคนปรุงและสิ่งมีชีวิตที่เสียสละเพื่อมาเป็นอาหารเราการกินแบบญี่ปุ่นไม่ใช่เรื่องฟุ่มเฟือยหรือเรื่องพิธีรีตรองแต่คือวิธีการมีสติในชีวิตประจำวันการกินอย่างใส่ใจนั้นไม่เพียงช่วยให้ย่อยดีขึ้นและไม่กินเกินความจำเป็นแต่ยังบำบัดใจให้สงบผ่อนคลายและรู้สึกมีคุณค่าในทุกมื้อซึ่งเป็นหลักฐานของชีวิตที่ยืนยาวและมีความสุขอย่างแท้จริง 5. อยู่แบบพอเพียงบ้านเล็กใจใหญ่หากคุณเคยไปญี่ปุ่นโดยเฉพาะในชนบทหรือแม้แต่ในเมืองใหญ่คุณอาจสังเกตเห็นว่าบ้านของคนญี่ปุ่นมักมีขนาดไม่ใหญ่มากภายในบ้านตกแต่งอย่างเรียบง่ายใช้พื้นที่อย่างคุ้มค่าและไม่มีสิ่งของเกินจำเป็นนี่ไม่ใช่เพราะเขาจนแต่เพราะความเรียบง่ายคือปรัชญาการใช้ชีวิตมินิมัลลิสต์สุขภาพจิตที่โปร่งโล่งชาวญี่ปุ่นจำนวนมากยึดถือหลักมินิมัลลิสต์ไม่ใช่แค่ในแฟชั่นแต่รวมถึงการใช้ชีวิตการจัดบ้านและการบริโภคเขาเชื่อว่าการมีของมากทำให้ต้องรับผิดชอบมากทั้งเรื่องการดูแลทำความสะอาดและความผูกพันที่ก่อให้เกิดความเครียดโดยไม่รู้ตัวบ้านที่ว่างไม่รกช่วยให้ใจสงบการตื่นมาแล้วเห็นบ้านสะอาดโปร่งโล่งไม่อึดอัดช่วยให้จิตใจสดชื่นและลดความฟุ้งซ่านความเครียดที่มองไม่เห็นเหล่านี้เป็นสาเหตุสำคัญของโรคต่างๆเช่นความดันสูงไมเกรนหรือแม้กระทั่งซึมเศร้าในผู้สูงอายุของใช้มีน้อยแต่มากด้วยความหมายชาวญี่ปุ่นมักเลือกใช้ของที่มีคุณภาพและมีคุณค่าทางจิตใจเช่นจานชามที่สืบทอดจากรุ่นแม่เครื่องใช้ไม้ไผ่ที่ทำมือจากช่างฝีมือในท้องถิ่นหรือแม้แต่เสื้อผ้าชุดเดียวที่ใช้ได้ทุกฤดูกาลพวกเขาให้คุณค่าแก่ของทุกชิ้นไม่ซื้อเพื่อสะสมแต่ใช้ด้วยความใส่ใจและดูแลอย่างดีพื้นที่เล็กแต่เต็มไปด้วยความสุขแม้บ้านจะเล็กแต่คนญี่ปุ่นมักออกแบบพื้นที่ให้ใช้งานได้หลากหลายเช่นโต๊ะกินข้าวที่ใช้เป็นที่นั่งดื่มชาโต๊ะเขียนหนังสือหรือที่สวดมนต์ในช่วงเช้าทุกตารางนิ้วในบ้านมีหน้าที่ของมันและทุกกิจกรรมในบ้านคือพิธีกรรมแห่งความสุขแนวคิดนี้ไม่ได้แค่ประหยัดแต่รักษาสุขภาพจิตและกายการอยู่ในบ้านที่มีของน้อย
แต่เป็นระเบียบทำให้คนไม่รู้สึกวุ่นวายลดความเครียดและปล่อยใจให้สงบซึ่งส่งผลต่อสุขภาพโดยตรงโดยเฉพาะในผู้สูงอายุที่อยู่บ้านมากกว่าคนวัยทำงานการจัดบ้านให้สงบจึงเท่ากับการดูแลสุขภาพกายและใจพร้อมกัน 6. การเชื่อมโยงทางสังคมไม่ปล่อยให้ตัวเองโดดเดี่ยวหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ทำให้คนญี่ปุ่นมีอายุยืนและมีคุณภาพชีวิตที่ดีคือการมีสังคมที่เชื่อมโยงแน่นแฟ้นซึ่งปรากฏให้เห็นชัดเจนในชุมชนต่างๆโดยเฉพาะในหมู่บ้านชนบทหรือเกาะโอกินาว่าแนวคิดนี้มีชื่อเรียกเฉพาะว่าโมอายโมอายคืออะไรโมอายเป็นกลุ่มเพื่อนสนิทหรือชาวบ้านที่รวมตัวกันตั้งแต่เด็กหรือวัยหนุ่มสาวเพื่อช่วยเหลือกันในทุกด้านของชีวิตเช่นการเงินความรู้สึกการดูแลสุขภาพหรือแม้กระทั่งการช่วยทำงานบ้านทำสวนหรือดูแลครอบครัวไม่ใช่แค่กลุ่มเพื่อนธรรมดาแต่คือสายสัมพันธ์ตลอดชีวิตพวกเขาจะพบปะกันเป็นประจำไม่ว่าจะเป็นทุกสัปดาห์หรือเดือนละ2 ครั้งเพื่อกินข้าวพูดคุยหรือแม้กระทั่งแค่นั่งเงียบๆด้วยกันก็ถือเป็นกิจกรรมร่วมกันที่เติมพลังใจทำไมโมอายถึงสำคัญ 1. ลดความโดดเดี่ยวในวัยชราญี่ปุ่นเป็นประเทศที่มีประชากรผู้สูงอายุจำนวนมากการมีโมอายช่วยให้ผู้สูงวัยไม่รู้สึกโดดเดี่ยวช่วยบรรเทาภาวะซึมเศร้าและยังเป็นแหล่งพลังใจในยามเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน 2. เสริมความมั่นคงทางใจและการเงินบางกลุ่มโมอายมีระบบเงินสะสมร่วมกันเช่นออมเงินไว้ช่วยเหลือกันเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินหรือใช้ร่วมกันในการจัดกิจกรรมชุมชนเป็นระบบสังคมแบบไม่เป็นทางการที่มีพลังเหลือเชื่อ 3. เป็นแหล่งแลกเปลี่ยนความรู้และดูแลสุขภาพสมาชิกในโมอายจะคอยสังเกตกันและกันเช่นหากมีใครน้ำหนักลดผิวซีดหรือดูเหนื่อยผิดปกติเพื่อนในกลุ่มจะเป็นคนแรกที่สังเกตเห็นและแนะนำให้ไปหาหมอหรือแม้แต่พาไปเอง 4. ช่วยให้จิตใจสงบและมีเป้าหมายในการมีชีวิตอยู่การรู้ว่าทุกเช้าจะมีใครสักคนชวนกินข้าวเย็นนี้จะไปนั่งเล่นกับใครหรือสุดสัปดาห์จะได้หัวเราะกับเพื่อนเก่าทำให้คนมีเป้าหมายในชีวิตประจำวันและมีแรงใจในการลุกขึ้นจากเตียงงานวิจัยรองรับแนวคิดนี้งานวิจัยด้านสุขภาพจากทั่วโลกชี้ตรงกันว่าความสัมพันธ์ทางสังคมที่ดีคือหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่สุดที่ส่งผลต่ออายุขัยมากกว่าการกินอาหารคลีนหรือออกกำลังกายเพียงอย่างเดียวโดยงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดที่ติดตามผู้ชายกว่า75ปีพบว่าผู้ที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับคนรอบตัวมีโอกาสเจ็บป่วยน้อยและมีอายุยืนยาวกว่าคนที่ใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวเรานำแนวคิดนี้มาใช้ได้อย่างไรเริ่มต้นด้วยการนัดพบปะกลุ่มเพื่อนเก่าอย่างสม่ำเสมอสร้างกลุ่มเพื่อนเล็กๆที่มีเป้าหมายร่วมกันเช่นเดินออกกำลังทำอาหารหรือปลูกต้นไม้พยายามเป็นผู้เริ่มต้นบทสนทนาแทนที่จะรอให้คนอื่นเข้ามาหาถ้าหาเพื่อนใหม่ไม่ได้ให้เริ่มจากทำความรู้จักกับคนข้างบ้านหรือเข้าชมรมในพื้นที่สำหรับคนรุ่นใหม่อาจเริ่มจากกลุ่มออนไลน์ที่มีความสนใจเหมือนกันก่อนแล้วพัฒนาไปสู่การพบเจอในชีวิตจริงจากคำว่าเราแทนฉันคือพลังของชีวิตที่ยั่งยืนในที่สุดแล้วความสุขและอายุยืนของคนญี่ปุ่นไม่ได้มาจากการอยู่คนเดียวได้อย่างเข้มแข็งแต่คือการอยู่กับคนอื่นอย่างอบอุ่นโมอายคือพลังเงียบที่คอยเติมใจเติมรอยยิ้มและยืดอายุของกันและกันอย่างไม่รู้ตัว 7. จิตใจสงบอยู่กับปัจจุบันหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่สุดของการมีอายุยืนแบบญี่ปุ่นไม่ได้อยู่ที่ร่างกายเพียงอย่างเดียวแต่คือสุขภาพจิตที่แข็งแรงซึ่งมาจากการใช้ชีวิตอย่างสงบและมีสติคนญี่ปุ่นให้ความสำคัญกับการอยู่กับปัจจุบันไม่คิดฟุ้งซ่านถึงอดีตหรือกังวลเกินเหตุถึงอนาคตแนวคิดแบบเซนและวิถีแห่งความเรียบง่ายแนวคิดแบบเซนเป็นหลักฐานทางจิตวิญญาณของคนญี่ปุ่นมายาวนานไม่ว่าจะเป็นการทำอาหารการทำความสะอาดการจัดสวนการจิบชาทุกสิ่งสามารถกลายเป็นสมาธิในชีวิตประจำวันได้ทั้งสิ้นพวกเขาไม่ทำอะไรแบบรีบเร่งแต่ทำอย่างตั้งใจและอยู่กับสิ่งที่ทำในขณะนั้นจริงๆตัวอย่างเช่นพิธีชงชาสโดไม่ใช่แค่การชงชาแต่คือการฝึกสติใส่ใจในทุกรายละเอียดตั้งแต่วางถ้วยชาจับกาน้ำจนถึงจิบชาอย่างสงบ
การจัดสวนญี่ปุ่นก็เป็นการนั่งเงียบๆเพื่อจัดหินและต้นไม้ให้เกิดสมดุลเป็นการทำจิตใจให้สงบและฝึกการอยู่กับปัจจุบันความเงียบคือพลังชาวญี่ปุ่นมีวัฒนธรรมของความเงียบเงียบไม่ได้หมายถึงว่างเปล่าแต่เป็นช่วงเวลาแห่งการฟังเสียงหัวใจตัวเองพวกเขาไม่รู้สึกอึดอัดกับความเงียบแต่ใช้มันในการพักใจเป็นระยะตลอดวันเช่นการนั่งนิ่งๆริมหน้าต่างในช่วงเช้าเดินเล่นคนเดียวในสวนหรือแม้แต่การกินข้าวเงียบๆก็กลายเป็นช่วงเวลาที่ช่วยฟื้นฟูจิตใจไม่เร่งไม่รีบใจเย็นเป็นนิสัยผู้สูงอายุญี่ปุ่นจำนวนมากมีนิสัยใจเย็นยิ้มง่ายพูดช้าและไม่ใช้อารมณ์กับเรื่องเล็กน้อยพวกเขาเชื่อว่าทุกอย่างมีจังหวะเวลาและเราควบคุมได้เพียงใจของเราเองพวกเขาฝึกให้ตนเองยอมรับกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงและมองโลกในมุมเรียบง่ายไม่ยึดติดกับสิ่งที่ไม่จำเป็นคนญี่ปุ่นมีสุขภาพจิตดีเพราะพวกเขาใช้ชีวิตอย่างมีสติอยู่กับปัจจุบันทำสิ่งต่างๆอย่างใส่ใจไม่เร่งรีบฝึกปล่อยวางและหาความสงบจากกิจกรรมเล็กๆที่เต็มไปด้วยความหมายวิธีคิดแบบนี้ทำให้จิตใจแข็งแรงไม่เครียดและส่งผลต่อสุขภาพกายที่ดีตามไปด้วยอายุยืนไม่ใช่เรื่องฟลุกแต่คือผลลัพธ์จากวิถีชีวิตอายุยืนของคนญี่ปุ่นไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญหรือเป็นเรื่องของพันธุกรรมเพียงอย่างเดียวแต่มันคือผลลัพธ์จากการใช้ชีวิตอย่างมีเป้าหมายและสมดุลทุกวันของพวกเขาเต็มไปด้วยกิจวัตรเล็กๆที่เรียบง่ายแต่เปี่ยมพลังเช่นการตื่นแต่เช้าเพื่อออกไปเดินเล่นหยิบผักจากสวนหลังบ้านมากินการพูดคุยกับเพื่อนบ้านอย่างเป็นกันเองหรือแม้กระทั่งการนั่งจิบชาด้วยใจจดจ่อคนญี่ปุ่นไม่เคยมองสุขภาพเป็นแค่เรื่องของโรงพยาบาลหรือยาเม็ดแต่เป็นเรื่องของการดำรงอยู่การอยู่กับธรรมชาติอยู่กับตนเองและอยู่กับผู้อื่นอย่างกลมกลืนเขาไม่เร่งรีบไม่ยัดเยียดเวลาให้แน่นเกินไปเพราะเขารู้ดีว่าชีวิตที่ดีไม่ได้วัดกันที่เร็วหรือสำเร็จแค่ไหนแต่วัดกันที่ว่าวันนี้เราได้ใช้ชีวิตอย่างมีความหมายหรือไม่และเมื่อรวมทุกสิ่งเข้าด้วยกันไม่ว่าจะเป็นการกินการเคลื่อนไหวการมีสังคมที่อุ่นใจการอยู่กับปัจจุบันและการไม่ละเลยสุขภาพกายใจทั้งหมดนี้ได้หล่อหลอมให้ชีวิตของพวกเขายืนยาวไม่ใช่แค่ยาวนานตามตัวเลขเท่านั้นแต่ยังเต็มไปด้วยพลังความสุขและคุณภาพในท้ายที่สุดการมีอายุยืนแบบญี่ปุ่นไม่ได้หมายถึงแค่การอยู่ให้นานที่สุดแต่หมายถึงอยู่ให้ดีอยู่ให้มีความหมายและอยู่ให้ทุกวันยังมีค่าซึ่งไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนในโลกก็สามารถเริ่มต้นปรับวิถีชีวิตไปในทางนั้นได้ตั้งแต่วันนี้เลยค่ะถ้าคุณชอบบทความนี้ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะขอบคุณค่ะ